โอ้โหลมแรงมากเลยดูสิมะม่วงร่วงโอ้มะม่วงนี้น่ากลัวจริงๆแต่มันออกแบบมาดีเนาะทำให้สะพลิ้วไปตามลมดูสิลูกทั้งพุ่มทั้งพวงน่ากลัวจริงๆเสียวมากเลยแต่มะม่วงพันธุ์นี้ก็สามารถทนทานต่อลมได้ดีทีเดียวเก่งแท้แน่นอนดูสิ